สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะความทุกข์ทั้งหมดบนโลกล้วนเกิดจากความสัมพันธ์มาจากหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดนะคะฟังทีแรกก็แรงเหมือนกันเนาะแต่ก็น่าคิดตามมากๆเลยค่ะวันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็แนวคิดอื่นๆที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเขาอิงมาจากหลักจิตวิทยาของแอลเฟรดแอดเลอร์ที่ชอบคือหนังสือเขาเล่าเป็นบทสนทนานะคะระหว่างชายหนุ่มคนหนึ่งกับอาจารย์นักปรัชญามันเลยทำให้เรื่องที่ดูยากๆซับซ้อนเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะใช่ครับ แล้วแก่นของแอดเลอร์จริงๆก็คือเน้นให้เรากลับมาทำความเข้าใจตัวเองนะอืมแล้วก็เสนอวิธีมองโลกมองชีวิตที่จะช่วยให้เรามีความสุขได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆในอดีต หรือแบบต้องคอยทำตามที่คนอื่นคาดหวังตลอดเวลา ค่ะประเด็นแรกที่แบบสะดุดใจมากเลยคือเขาบอกว่าอดีตหรือพวกบาดแผลทางใจต่างๆเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นตัวกำหนดเราโดยตรงนะคะถึงกับใช้คำว่าแผลใจไม่มีอยู่จริงเลยครับครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราเลือกให้ความหมายกับอดีตนั้นยังไงมากกว่าอันเนี้ยแอบคิดว่าหรือจริงๆเราใช้แผลใจเป็นเหมือนข้ออ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างในปัจจุบันกันแน่นะคะอืมเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือในหนังสือหรือบทความรีวิวเนี่ยเขายกตัวอย่างเด็กที่มาจากครอบครัวหย่าร้างใช่ไหมครับ ค่ะไม่จำเป็นเลยว่าทุกคนจะต้องโตมามีปัญหาเหมือนกันหมด มันขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นเขาตีความประสบการณ์นั้นยังไง แล้วก็เขามีเป้าหมายอะไรในใจตอนนี้ อย่างเด็กที่ขังตัวเองในห้อง อาจจะไม่ได้เป็นเพราะแผลใจโดยตรงเสมอไป แต่แบบลึกๆแล้วเป้าหมายอาจจะเป็นเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่ อยากให้คนมาดูแลเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเราจริงๆมันคือเป้าหมายณปัจจุบันนี้แหละครับไม่ใช่แค่เหตุการณ์ในอดีตอย่างเดียว โหแปลว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือความคิดของเราเนี่ยมันก็เป็นไปได้ตลอดเวลาเลยสิคะถ้าถ้าเรากล้าพอที่จะมองให้เห็นแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นถูกต้องครับ แต่ก็นั่นแหละเนอะมันคงต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าความกล้าเยอะเลยที่จะก้าวออกจากวิธีคิดหรือการกระทำเดิมๆที่เราคุ้นเคยใช่เลยครับ ซึ่งพอเราเข้าใจว่าอดีตอาจไม่ใช่ตัวกำหนดหลักปุ๊บคำถามต่อมาคือ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราทุกข์แอดเลอร์ก็ชี้ไปที่ความสัมพันธ์เลยครับ บอกว่าความทุกข์ส่วนใหญ่มันมาจากตรงนี้แหละ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักจะต้องการการยอมรับจากคนอื่นอยู่ลึกๆนะครับ แล้วก็กลัวกลัวการถูกปฏิเสธ ใช่ครับ กลัวถูกเกลียด กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ จริงด้วยค่ะพอนึกตามอุ้ยมันจริงมากเลยเราอดไม่ได้หรอกที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ว่าจะเพื่อนที่ทำงานคนที่เห็นในโซเชียลมีเดียแล้วพอรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าเราใช้ชีวิตแบบเอ่อคอยมองสายตาคนอื่นตลอดเวลาขาดอิสระไปเลยแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ครับผมซึ่งทางออกหนึ่งที่แอดเลอร์เสนอ และผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ คือหลักการที่เรียกว่าการแยกแยะธุระหรือ separation of task ำการแยกแยะธุระครับคือให้เราแยกให้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือเรื่องของเราอะไรคือเรื่องของคนอื่น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปคาดหวัง หรือพยายามเข้าไปควบคุมชีวิตคนอื่นโดยไม่จำเป็นไงครับ อ๋อค่ะค่ะนึกภาพออกเลยในบทความก็มีตัวอย่างเรื่องพ่อแม่กับลูกที่ไม่ยอมเรียนหนังสือใช่ไหมคะพ่อแม่ก็จะทุกข์ใจมาก ใช่ครับแต่ถ้าใช้หลักการนี้ผลที่จะตามมาของการไม่เรียนอย่างเช่นสอบตกหรือจะมีผลกับอนาคตยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันคือธุระของลูกโดยตรงถูกต้องครับ หน้าที่ของพ่อแม่จริงๆอาจจะไม่ใช่การไปบังคับหรือไปทำกันบ้านให้แต่คือการสนับสนุนอยู่ข้างๆช่วยสร้างความมั่นใจหรือให้ความช่วยเหลือเมื่อลูกต้องการจริงๆไม่ใช่เข้าไปจัดการธุระของลูกซะเองแม่นแล้วครับ การที่เราไม่ไปก้าวก่ายธุระของคนอื่นนี่แหละครับ มันคือทางไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงเลยนะ เพราะเราจะเลิกแบกปัญหา ความรู้สึก หรือความคาดหวังที่ไม่ใช่เรื่องของเรา อืม มันคือการเคารพขอบเขตของกันและกันนะครับ หมดนี้มันต้องการสิ่งเดียวกันเป็นพื้นฐานเลยนะคะนั่นก็คือความกล้าสินะคะ ใช่เลยครับ ความกล้าจริงๆมันคือหัวใจหลักเลย กล้าในหลายๆมิติด้วยนะครับ เช่นอะไรบ้างคะก็เช่นกล้าที่จะยอมรับตัวเองอย่างที่เราเป็น กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาตรงๆไม่หนี กล้าที่จะลองเชื่อใจคนอื่นดูบ้างในระดับที่เหมาะสม และที่สำคัญที่สุดเลยคือกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเองอะครับ
แม้ว่ามันจะเสี่ยงต่อการที่ใครบางคนอาจจะไม่พอใจ หรือพูดง่ายๆก็คือกล้าที่จะถูกเกลียดนั่นแหละ อือหือ เพราะอิสรภาพที่แท้จริงมันมักจะมาพร้อมกับการที่เราเลิกพยายามที่จะทำให้ทุกคนบนโลกพอใจในตัวเราอะนะครับ ค่ะ สรุปแล้วแนวคิดจากกล้าที่ถูกเกลียดผ่านมุมมองจิตวิทยาของแอดเลอร์เนี่ยก็เหมือนเป็นการชวนให้เรามองความทุกข์ความสัมพันธ์ แล้วก็อิสรภาพในชีวิตในมุมมองใหม่ๆเลยนะคะ ที่เน้นพลังจากข้างในตัวเราเอง การเลือกให้ความหมายกับสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากครับ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อเล่นๆดูนะครับว่า ถ้าเราลองหยิบหลักการอย่างเช่น การแยกแยะธุระ หรือความกล้าที่ไม่ทำตามความคาดหวังของคนอื่นเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้เลย สักเรื่องหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเยอะ ค่ะ มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เกิดขึ้นกับความรู้สึก หรือการตัดสินใจของเราได้บ้างไหม โหย ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปลองคิดต่อมากๆเลยครับ